เชิญทุกท่านพบกับ Co-founder ของ Six Network ทั้ง 3 ท่านนะคะคุณหมูอุกบีค่ะคุณกั๊กวัชระเอมวัฒน์จาก Computerology และคุณโจนาธานลี Yellow Digital Marketingสวัสดีครับจริงๆคือเดินขึ้นมาง่ายๆก็ได้ครับแต่บอกเขาว่าอยากจะไปเดินออกมาจาก อยากเอาหลังเวทีครับโอเคครับก็เดี๋ยวช่วงต่อไปเนี่ยจะเป็นเซสชั่นของพวกเราฮะก็จะมีการแนะนำตัว Project 6นะฮะจาก3บริษัทนะเดี๋ยวก็เตรียมเก้าอี้ขึ้นมาแล้วก็ทางพวกเราเนี่ยก็เบื้องต้นก็คงเล่ากันมาก่อนว่าโปรเจกต์เนี่ยมันเป็นมายังไงนะครับแล้วก็ถ้าหลังจากนั้นก็จะมีเซสชั่นที่เป็น Q&A ครับก็ระหว่างนี้along the way คร่าวๆฮะระหว่างที่เซตโอเคเราลองเลื่อนสไลด์ไปก่อนเป็นสไลด์สีม่วงมีไหมฮะโอเคในนี้มีอยู่2คนครับลืมคุณโจนาธานเขาจะมีเด็กของเขาอีกต่างหากนะฮะแต่จริงโปรเจกต์นี้ก็มากัน3คนครับผมหมูนะฮะก็ณัฐวุฒิพึงเจริญพงศ์ครับก็เป็น Co-CEO ครับของบริษัท Six Network นะฮะแล้วก็อีกหมวกหนึ่งก็คือเป็น CEO กับ Co-founder ของบริษัทอุกบีนะครับปาร์ตี้ที่มาทำโปรเจกต์อันนี้เนี่ยเป็นบริษัทชื่ออุกบียูครับก็คือทางฝั่งผมเนี่ยเป็นตัวแทนของฝั่งอุกบียูซึ่งอุกบียูเนี่ยเป็น joint venture ระหว่างบริษัทอุกบีครับกับบริษัท Tencent ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่จากประเทศจีนนะฮะเจ้าของ WeChat แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆมากมายที่พวกเรารู้จักกันครับผมวัชระครับกั๊กครับก็จากเป็น Co-CEO ของตัว Six Network เหมือนกันครับก็เป็น Co-founder ของบริษัท Computerology เหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้เราก็คือ Computerology เราเลสซีรีส์มาหลายปีมาแล้วก็เราเข้าไปรวมกลุ่มกับ Yellow Mobile นะครับ Yellow Digital Marketing Group ในช่วง2 ปีที่แล้วนะครับวันนี้เราก็เลยจับมือกับทางเกาหลีมาด้วยนะครับก็ขอเชิญคุณโจนาธานแนะนำ สวัสดีครับ Hi, my name is Jonathan Lee. I'm the Chief Corporate Officer for Yellow Digital Marketing Group. We've been working on Six Project together from the beginning, and it's really exciting to be here. ครับผมก็เดี๋ยวเซสชั่นตอนแรกเนี่ยเราจะ go through concept ของ Six กันก่อนที่มาที่ไปฮะแล้วก็ผมก็จะขออนุญาตแทรกตัวอย่างที่มันน่าจะสามารถเป็น low hanging fruit ครับซึ่งสามารถเอาไปใช้งานได้เลยในเน็ตเวิร์กของพวกเราในเมืองไทยจากนั้นคุณโจนาธานก็น่าจะลองยกตัวอย่างของเขาในเกาหลีนะฮะก็โอเคครับเราสลับสไลด์ไปนะฮะก็อันนี้ครับก็3คนฮะก็อย่างที่เรียนครับมีเรามี Computerology ของกั๊กครับแล้วก็ YDM นะครับจากทางเกาหลีครับเลื่อนไป Creative Industry ครับก็คือตัว Six Network เนี่ยเปิดขึ้นมาเพื่อเป็นเรียกว่าอะไรฮะสำหรับแก้ปัญหานะครับทีนี้โบ๊ทเล่าให้ฟังสำหรับ Creative Industry ในที่นี้ต้องมองว่าในกลุ่มของพวกเราเนี่ยจริงๆแล้วอันนี้มันไม่ได้เป็นธุรกิจใหม่ที่เราทำขึ้นมาใหม่ครับมันเป็นธุรกิจที่จริงๆแล้วพวกผมก็ทำกันอยู่แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยต้องมองว่าบริษัทที่ชื่ออุกบียูเนี่ยที่มาทำเนี่ยคำว่า U เนี่ยมาจากคำว่า user generated content นะฮะมันเป็นไอ้ user ที่สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยอย่างเราโพสต์ Facebook เนี่ยเราก็เป็น user ที่สร้างคอนเทนต์ขึ้นไปครับในกลุ่มของผมเองเนี่ยก็จะมีนักเขียนฮะนักวาดการ์ตูนนักแต่งเพลงก็มีครับนักตัดต่อวิดีโอก็มีแล้วก็ยังมีตัวเลขอื่นๆนะฮะเดี๋ยวจะแชร์ให้ดูครับซึ่งอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วนะครับก็ทำคอนเทนต์เหล่านี้ขึ้นมาตอนปี 2015 เนี่ยตอนที่เราออกอุกบีโทเค็นฮะคือหมายถึงว่าหลายๆบริการในอุกบีเนี่ยมันเป็นไมโครเพย์เมนต์คือมันจะเป็นแบบจ่ายในการใช้จ่ายเนี่ยอาจจะไม่กี่บาทฮะเพราะนั้นเราจะให้คนเนี่ยเติมเหรียญเข้ามาเวลาเติมเหรียญเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเราก็ลองดูว่าแบบเราจะสามารถใช้เป็นโทเค็นที่เป็นคริปโตได้หรือเปล่านั่นคือ 2015 ซึ่งโดยเทคโนโลยีหรือความรู้จักการยอมรับของตัวนี้ก็ยังไม่พร้อมตอนนั้นเพราะนั้นณตอนนั้นเนี่ยเราก็ออกโทเค็นของเราไปเองก่อนปัจจุบันเนี่ยเรามีการ distribute โทเค็นเราไปเนี่ยเป็นหมื่นล้านโทเค็นแล้วนะครับที่หมุนเวียนอยู่แต่ว่ามันไม่ได้เยอะนะฮะ100 โทเค็นเท่ากับ1 บาทครับแล้วก็มีผู้ใช้จ่ายที่เคยเข้ามาซื้อหรือว่าคือซื้อเอามาเติมหรือว่าได้รับเงินแลกโทเค็นออกไปเป็นเงินเนี่ยประมาณในกลุ่มของผมเนี่ยในปีที่ผ่านมาประมาณ 500,000 กว่าคนอาจจะฟังดูเยอะครับแต่ก็เป็นไมโครเพย์เมนต์เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวจะลองยกตัวอย่างดู
ก็แต่ถามว่าจริงๆแล้วนอกจากพวกเราเนี่ยยังมีครีเอทีฟที่เป็นครีเอทีฟเวิร์กเกอร์ครับอยู่ในสังคมเนี่ยอีกมากเลยที่ว่าแล้วก็นับเป็นตัวเลขที่ใหญ่ถูกไหมฮะเราบอกว่ามันใหญ่คือถ้าบอกว่ามองว่า creative industry มันใหญ่ขนาดไหนจริงๆอย่างภาพตรงนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะมันคืออยู่รอบตัวเรานั่นเองจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะนักร้องไม่ใช่เฉพาะนักเขียนไม่ใช่นักวาดการ์ตูนที่จะกลายเป็น creative worker ได้พวกเราทุกคนเองเราก็สร้างคอนเทนต์ทุกๆวันคอนเทนต์ทุกๆวันที่เราสร้างยกตัวอย่างเช่นการถ่ายรูปอาหารก่อนที่เรากินเนี่ยแหละฮะรูปพวกนั้นเองมันก็เป็นรูปหนึ่งที่มันสามารถที่จะ drive ไปสู่การเงินได้และเอาไปใช้ในเชิงของ commercial ได้นั่นคือโจทย์ที่เราเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ฮะครับลองเลื่อนไปดูนะฮะครับโอเคอันนี้เราพูดถึงว่ามันใหญ่ขนาดไหนทีนี้ว่ามียกตัวอย่างเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วไอ้บิตคอยน์เนี่ยเรา 0.5 trillion นะฮะไอ้การเกษตรนี่3 trillion จริงๆแล้ว creative industry เนี่ยมันใหญ่กว่านั้นเพราะว่าถามว่าจริงๆแล้วทำอะไรก็เป็น creative industry ทั้งนั้นนะทุกวันนี้ฮะแล้วก็ยังมี e-commerce ที่เกิดขึ้นรอบๆเราพูดถึง Netflix Spotify เพลงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ creative industry ทั้งหมดแต่ประเด็นก็คือว่าเราจะสามารถเอาตัว blockchain เนี่ยมา unlock potential บางอย่างครับซึ่งมันสามารถเป็นไปได้อยู่ในตรงนี้ได้ยังไงนะครับลองเลื่อนต่อนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันมีครีเอเตอร์ใช่ไหมครับครีเอเตอร์ก็อย่างเช่นนักแต่งเพลงอยู่บนแพลตฟอร์มนี้ของผมอาจจะมีการ์ตูนนิยายอยู่บนแพลตฟอร์มของเราเนี่ยก็จะมีตัวกลางซึ่งทำหน้าที่เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยนะฮะรวบรวมสิ่งเหล่านี้ครับอำนาจการต่อรองเนี่ยจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าอำนาจการต่อรองอยู่ที่แพลตฟอร์มครับนะครับเพลงเดียวกันเนี่ยถ้าไม่ขึ้นมาบนแพลตฟอร์มอาจจะไม่มีคนฟังมิวสิกวิดีโอเดียวกันไม่ได้ขึ้นไปบน YouTube อาจจะไม่มีคนฟังหนังสือการ์ตูนหนังสือนิยายต่างๆเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่บนแพลตฟอร์มเนี่ยอาจจะ monetize ไม่ได้หรือไม่ได้ระบบเพราะนั้นจริงๆแล้วหลายๆครั้งเนี่ยแพลตฟอร์มเป็นคนกำหนดเป็นคนกำหนดเองครับว่าส่วนแบ่งต้องเป็นเท่าไหร่ business model ต้องเป็นยังไง creators เนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมาแต่ว่าอำนาจการต่อรองอาจจะไม่ได้อยู่ในมือเขาเราอาจจะมาลองดูว่าแล้วมันจะมีทางไหมที่ตัวบล็อกเชนครับกับ Six เนี่ยที่เราอยากจะลองดูเนี่ยว่ามันจะสามารถไปปลดล็อกหรือว่าสร้างประโยชน์อะไรขึ้นมาได้บ้างนะครับโอเคลองเลื่อนไปต่อนะครับอันนี้ก็เป็นรูปว่ามันลิงก์กันเชื่อมต่อยังไงมี liquidity ยังไงในกลุ่มของพวกเราก็เบื้องต้นเลยเนี่ยที่เรารวมมาเฉพาะพาร์ทที่เป็นคอนเทนต์ของผมกับของ Yellow แล้วก็ในเคลียร์เนี่ยก็จะได้มาประมาณ40กว่าบริษัทครับซึ่งในเวฟหนึ่งเนี่ยเราพยายามจะให้ทั้งหมด40บริษัทเนี่ยขึ้นแล้วก็ implement token ของ Six ให้ได้ซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ที่มี ambition สูงมากครับก็คือภายในปีนี้เนี่ยเราจะต้องอย่างน้อย replace ส่วนหนึ่งให้ creator เนี่ยสามารถทั้งเลือกรับและส่งไม่ว่าจะเป็นเงินเฟียสสมมติในเมืองไทยก็เป็นเงินบาทหรือเป็นโทเค็นของเรานะครับถ้าเป็นโทเค็นของเราก็จะหลุดออกจากเราไปแล้วก็จะไปสร้างอีโคต่อไปนะครับแล้วก็โปรเจกต์นี้ก็นอกจากเราแน่นอนว่ามีคือเยลโล่เขามีเกาหลีเดี๋ยวมีแอดไวเซอร์ต่างๆซึ่งก็เดี๋ยวจะลองเล่าให้ฟังครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างของตัวบริษัทที่อยู่ในเครือที่เข้ามา40กว่าบริษัทที่เราจะเริ่มเอามาใช้งานเนี่ยฮะจริงๆแล้วตัวนี้ค่อนข้างใหญ่มากในมุมที่ว่าคืออันนี้ถ้าถามผมว่าวันนี้ถ้าเอาจะบล็อกเชนเทคโนโลยีมาใช้งานเนี่ยนะฮะถ้าผมจะสร้างบล็อกเชนตัวหนึ่งไม่ใช่โปรเจกต์นี้นะครับผมสร้างขึ้นมาแล้วผมจะได้ใช้งานเมื่อไหร่และใช้งานอย่างไรนั่นคือส่วนหนึ่งที่เราจะต้อง implementer นะปกติ implementer เนี่ยเราสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเราต้องไป convince คนนะเราก็ต้องไป pitch กับไลน์นี้ไลน์นั้นไลน์นู้นบอกมาว่าให้คุณจะใช้ไหมคุณจะใช้ไหมเราใช้ยังไงบ้างอันนั้นคือโจทย์หนึ่งที่มันจะจังหวะที่มัน take off มันจะใช้เวลาในการ take off เพราะว่ามันต้องยอมรับให้แพลตฟอร์มพวกนั้นเองยอมที่จะ implement ระบบพวกนี้เข้าไปให้เข้าสู่ระบบของเขาแต่สิ่งที่เรามีในปัจจุบันนี้มันคือจุดแข็งของเราส่วนหนึ่งด้วยก็คือบอกว่างั้นเราเริ่มกันเลย40บริษัทในช่วงเวลาปีแรกนะฮะเราดิดนิ้วทั้งหมด40บริษัทเราบอกว่างั้นเราต้องเริ่มใช้งั้นแพลตฟอร์มที่เขามีตรงนี้เราบอกว่าเรามีตัวเลือกให้ขับขาวให้เขาใช้งานได้เมื่อมันเกิดภาพแรกและเกิดเป็นเวฟแรกตรงนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าการใช้งานโดยเอาบล็อกเชนมาใช้ในธุรกิจอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดภาพที่มันใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆใช่ก็ในเว็บของ Six Network นะฮะก็จะมีไอ้โลโก้อันนี้อยู่นี่เราแคปเจอร์มาจากในเว็บเราครับก็จะมีกดลงไปมันก็จะเป็นเซอร์วิสที่พอเข้าไปดูได้ว่าแต่ละเซอร์วิสเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงถูกไหมฮะโอเคงั้นเดี๋ยวลองขยับถัดไปสิ implement บน real business อันนี้อาจจะขอสลับมาเป็น iPad ผมสั้นๆสักไม่ถึง5นาทีนะครับก็น่าจะมองแล้วก็จะเห็นภาพมากขึ้น
โอเคเดี๋ยวผมก็อยู่บน iPad ผมครับก็จิ้มไปจิ้มมานะฮะก็อันนี้เป็นไลฟ์นะครับก็ในฝั่งผมเนี่ยก็ต้องบอกว่าบริษัท UBU ฮะคำว่า U เนี่ยมาจาก user generated content คือเป็นคอนเทนต์ได้สร้างโดยตัว user เองนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทุกคนในห้องนี้ฮะถ้าเล่น Facebook เล่น Line Instagram ก็เป็น user สร้างคอนเทนต์ขึ้นไปก็เมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นร้าน e-book ฮะ UB e-book นะฮะปัจจุบันธุรกิจที่เราทำส่วนใหญ่มารันอยู่บน Eco ที่เป็น UGC คือเราสร้างคอนเทนต์ขึ้นไปครับในข้ามเนี่ยก็คือว่ามันก็จะมีแพลตฟอร์มที่อยู่ในอุกบีครับหลายตัวฮะผมยกตัวอย่างอย่างการ์ตูนอย่างเงี้ยฮะการ์ตูนเนี่ยก็เป็น vertical หนึ่งใช่ไหมฮะคนเนี่ยก็จะวาดการ์ตูนขึ้นมาซึ่งการ์ตูนเนี่ยต้องมองว่าก่อนจะวาดการ์ตูนเป็นก็ต้องวาดรูปเป็นก่อนแล้วก็วาดการ์ตูนขึ้นมาก็เป็นการ์ตูนที่เอาไว้อ่านบนโทรศัพท์มือถืออย่างเว็บอันนี้ชื่อ UB Comics เนี่ยก็จะมีน้องๆวาดการ์ตูนขึ้นมาเป็นตัวอย่างพอวาดขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องไทยๆครับชื่อ7-11อะไรเงี้ยคือไทยๆครับหลายเรื่องนี้มีการอ่านเป็น10 ล้านครั้งเลยนะฮะหลายๆเรื่องนี้มีการแปลด้วยโดนแปลเป็นภาษาเกาหลีหรืออะไรต่างๆแล้วก็ออกไปน้องๆเนี่ยก็จะวาดรูปที่เกี่ยวข้องกันฮะกับสิ่งที่เขาได้รับตอนนั้นนะอย่างเช่นตัวอย่างนี้เป็นมาร์ซิงเกอร์จริงๆช่วงนี้ก็จะเป็นบุพเพสันนิวาสคือเด็กๆเนี่ยพอดูอะไรก็สร้างขึ้นมาหลายๆคนพอดูเสร็จเนี่ยเริ่มเอามาขายนะครับเริ่มติดเหรียญรับการเรียกว่าอะไรฮะรับจ่ายเงินเข้าไปอย่างยกตัวอย่างหลายๆอันอย่างเช่น Fiction Log หรือว่าอย่างเว็บชื่อจอยลดาหรือทันวลัยอย่างเงี้ยผมลองเปิดขึ้นไปดูคือเราจะมีให้คนเนี่ยเข้ามาอ่านนิยายใช่ไหมฮะแต่ว่าเวลานิยายเนี่ยจะมีบอกว่าให้เติมเหรียญอ่านนะถ้าดูจากในตัวอย่างเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างแรกครับสมมุติคุณเติมเงินเข้าไป35 บาทเงินไทยนะฮะ35 บาทเนี่ยจะได้ออกมา 2,400 เหรียญยกตัวอย่างก็คือว่า 2,400 เหรียญเนี่ยเวลาเราเอาไปจ่ายให้กับครีเอเตอร์ครับเราแทน 2,400 เหรียญเนี่ยเท่ากับเงิน24 บาทแล้ว business model ของผมปัจจุบันเนี่ยคือการแบ่ง 50-50 กับ creator อันนี้ผมพูดในตัวอย่างแพลตฟอร์มให้มองเห็นภาพเพราะนั้นแปลว่าอะไรฮะ35 บาทมันเหลือ24 บาทมันหายไป 30% แรกก็คือออกไปกับ Apple App Store ครับก็คือเป็นคนแรกที่เอาหมายถึงว่าเขามีค่าร้านของเขาร้านนั้นเข้าใจถูกไหมฮะแต่ประเด็นคือเงินเนี่ยมันหายไปจาก35เนี่ยเหลือ24พอเขาได้เป็น 2,400 เหรียญคูณเข้าไปด้วย100นะฮะเงิน 2,400 เหรียญเนี่ยเขาเอาไปหยอดอ่านการ์ตูนหยอดอ่านนิยายในระบบเสร็จแล้วเราก็เอาเงินอันนี้แบ่งกับคนที่สร้างคอนเทนต์อันนี้ขึ้นมาถูกไหมฮะทีนี้ลองมองว่าแบบจริงๆแล้วคนที่อ่านเยอะๆคนอย่างเช่นคนที่อ่านการ์ตูนเยอะๆเนี่ยนักวาดการ์ตูนจะอ่านการ์ตูนเยอะๆคนที่อ่านนิยายเยอะคนเขียนก็ต้องอ่านเยอะๆเวลาเราแบ่งเงินออกไปเนี่ยถ้าเงินมันไม่เยอะใช่ไหมฮะแล้วเขาอยากจะใช้กลับมาอ่านการ์ตูนของคนอื่นเนี่ยเขาก็เอาออกไปเป็นเงินบาทเสร็จแล้วเวลาเขาอยากจะอ่านของคนอื่นเขาก็เติมเข้ามาใหม่ฮะสมมุติออกไปเงินบาทอีก100 บาทเติมเข้ามาใหม่มูลค่าเงินมันก็จะหายไปอีกมันก็จะวนกันอยู่ตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นระบบที่มีอย่างที่เราคุยกันคือมีตัวกลางคนแรกตอนที่เราจ่ายออกเนี่ยลองดูนะฮะน้องๆที่จ่ายออกเนี่ยยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างอันนี้ฮะ30 วันที่ผ่านมาบนแพลตฟอร์มเนี่ยน้องคนที่1เนี่ยได้ไป116 ล้านเหรียญ116 ล้านเหรียญ100 เหรียญเท่ากัน1 บาทนี่คือเงิน1,160,000 บาทนะฮะจากการอ่านนิยายตอนละ 2-3 บาทอันนี้คือ1คนนะคนที่2-3 แสนกว่าบาท4 แสนกว่าบาทเรามีอย่างนี้อยู่ทั้งหมดเนี่ยไม่เก็บเงินกับเก็บเงินรวมกันเนี่ยประมาณ3 แสนกว่าคนอยู่ในครีเอเตอร์เรานี่คือดิจิทัลอีโคโนมีฮะครีเอทีฟเวิร์กเกอร์เหล่านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนนิยายแล้วก็มีเพลงด้วยเนี่ยวนอยู่ในระบบครับรับโทเค็นเหล่านี้ซึ่งเราสามารถดิสทริบิวต์เนี่ยออกไปได้เลยนะฮะเสร็จแล้วลองมาดูว่าถ้าเกิดว่าเรามีแพลตฟอร์มอีกอันหนึ่งอันนี้ลองยกตัวอย่างไม่รู้มีคนเห็นมันมีแอปชื่อจอยอย่างเงี้ยเป็นเวลาเราอ่านนิยายเนี่ยมันจะให้เอานิ้วแตะฮะแล้วมันเหมือนเราเข้าไปดูคนแชทกันอันนี้เป็นโปรดักต์อันนึงของเราจิ้มเข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าตัวละครชื่ออะไรอย่างเงี้ยฮะทุกวันนี้มีคนทำ IP อย่างเงี้ยขึ้นมาครับวันละ 15,000 IP ฮะหมายถึงว่ามีเรื่องใหม่ๆตอนใหม่ๆส่งขึ้นมาเนี่ยเฉพาะแพลตฟอร์มนี้อย่างเดียวเนี่ยวันละ 15,000 เรื่องลองนึกถึง scalability ที่มันโตขึ้นไปครับหรือว่าอย่างจอยอันนี้เป็นตัวอย่างที่เรายกตัวอย่างอย่างจอยเฉพาะในเมืองไทยโปรดักต์เดียวเนี่ยภายใน7 เดือนเนี่ยตอนนี้มีคนอ่านอยู่2,200,000 คนเพิ่มขึ้นทุกวันฮะคนเขียนอยู่ 240,000 คนนี่คือคนที่เป็น creative workers ครับขึ้นอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวแต่แน่นอนว่าอันนี้คือเราปลักกันเข้ามาหลาย10 บริษัทนะครับพูดถึงการใช้งานสมมุติผมจิ้มเข้าไปอย่างเงี้ยเมื่อวานนี้ฮะตัวเลขล่าสุดเมื่อวานใช่ไหมมีคนกดหน้าจออ่านจอยครับไปมากกว่า 1,000 ล้านครั้งนะฮะต่อวันนะฮะนี่คือมันเริ่มภายในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นภายในเวลา
ถึงเดือนมันเคยขึ้นไปสูงสุดเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วครับแล้วโรงเรียนก็เปิดไม่ใช่เดือนตุลาโรงเรียนก็เปิดน้องๆก็ต้องไปเรียนหนังสือนะครับแล้วเสาร์อาทิตย์มันก็จะแหลมขึ้นมาจนถึงเมื่อสัก 2-3 อาทิตย์แล้วโรงเรียนก็ปิดครับเด็กๆก็มีเวลากลับมาอ่านมาเขียนกันใหม่ก็พุ่งขึ้นมาใหม่จนทะลุ1,000 ล้านครั้งต่อวันไปแล้วนี่คือวอลลุ่มซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือไลฟ์สไตล์แพลตฟอร์มครับแล้วก็สำหรับเรา Creative Worker เหล่านี้เนี่ยอีกหน่อยก็จะสามารถเป็นหนึ่งในอีโคซิสเต็มของเราครับแน่นอนเดี๋ยวทางเกาหลีเขาก็จะมีแพลตฟอร์มของเขาครับให้เล่ากันไปก็มีของผมเองมีฟิกชันหลอกสตอรี่หลอกไว้เขียนการ์ตูนนิยายหรือแม้กระทั่งดนตรีเนี่ยก็มีแพลตฟอร์มอย่างเล่นสดให้ศิลปินเพลงเนี่ยอัปโหลดเพลงขึ้นมาเป็น Uber สำหรับนักดนตรีหรือว่าจัดคอนเสิร์ตนะฮะอันนี้เป็นผมข้ามเร็วๆเลยนะครับอันนี้เป็นคอนเสิร์ตออฟไลน์ของเราครับปีแล้วเราก็มีการจัดไป10 กว่าครั้งก็เป็นภาพก็คือเป็นแฟนอีโคโนมีฮะอัปโหลดเพลงขึ้นมาเป็นศิลปินก็สามารถเข้ามาอยู่ในอีโคซิสเต็มเหล่านี้ได้จริงผมเสริมนอกจากฝั่งของอุกบีที่มีอยู่เยอะแล้วนะจริงเกาหลีเองเนี่ยฝั่งเยลโล่เองก็ถือว่าเป็นสตาร์ทอัพอันดับหนึ่งของเกาหลีอยู่แล้วนะฮะซึ่งมีแอปเกือบ100 แอปเนี่ยแล้วใน100 แอปตรงนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ตื่นจนนอนนะครับเขาจะต้องมีคนหยิบแอปของเขาเนี่ยหยิบขึ้นมาใช้ตลอดเวลาในแอปที่มันเกิดตื่นขึ้นมาใช้ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบอย่างนี้เหมือนกันเลยคือทุกๆแอปหลายๆแอปเองก็จะมี business model คล้ายๆกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำวันนี้เองเราบอกว่าเรา implement บน real world business คือสิ่งที่เขามีปัจจุบันนี้อยู่แล้วเราสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้มันตอบโจทย์การใช้งานมากขึ้นประหยัดแล้วก็มีประสิทธิภาพใช้งานอย่าง financial มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยแล้วเอามาใช้ตรงนี้ให้ได้ลองมาดู utility กันลองขยับไปหน้าถัดไปนะฮะSix เนี่ยก็แบ่งออกมาเป็น3เกาะครับเราเรียกว่าเป็นเกาะนะฮะเกาะแรกชื่อเกาะ Finance เกาะที่2เราคิดว่าจะขึ้นตรงฝั่ง Wallet ก่อนแล้วก็เกาะสุดท้ายเนี่ยเป็นเกาะเราเรียกเป็นเกาะ Commerce นะครับ Wallet to Wallet Commerce ครับ Finance เนี่ยคือยกตัวอย่างก็คืออย่างสมมติอย่างแพลตฟอร์มก่อนละกันฮะแพลตฟอร์มของผมเนี่ยอย่างที่บอกฮะขาเข้ามีการเอาไปหักออกมาเป็นตัวกลางใช่ไหมฮะขาตอนจ่ายออกครับน้องๆที่เขียนกับเราเนี่ยสมมติเขาได้รายได้อยู่เดือนละ 5,000 บาท 3,000 บาทอย่างเงี้ยวิธีการทุกวันนี้คือทำ KYC กับเราเองฮะในแอปเราเนี่ยก็จะมีบอกให้ถ่ายบัตรประชาชนเอามือถือในกล้องเนี่ยนะฮะเอากล้องในมือถือครับถ่ายบัตรประชาชนถ่ายสมุดบัญชีฮะเสร็จแล้วก็ถือไว้2 อันแล้วก็เซลฟี่กับตัวเองเหมือนเวลาเราซื้อเราเปิดกับเว็บกับ BX อย่างเงี้ยฮะเหมือนกันก็พอถ่ายมาเสร็จเราก็ที่ออฟฟิศผมเนี่ยก็จะมีคนดูปัจจุบันเนี่ยแค่ปัจจุบันมีเข้ามาสมัครเข้ามาใหม่ที่มาขอลิงก์บัตรเลขบัญชีกับเราเนี่ยวันละประมาณ600 คนนะครับ600 คนทุกๆวันนะเป็นคนใหม่ขึ้นมาเราก็ลิงก์เลขบัญชีไว้สิ้นเดือนเนี่ยได้ตังค์เท่าไหร่ใช่ไหมฮะเราก็โอนออกไปวิธีการก็คือบัญชีเหล่านี้ก็จะผูกกับธนาคารครับธนาคารก็จะหัก15 บาทผมก็มีโทเค็นอยู่ในกระเป๋ากดแล้วก็โอนออกไปทุกๆบาทที่จ่ายออกไปก็ไปเข้าในบัญชีแล้วก็โดนหักค่าธรรมเนียมแต่ประเด็นคือมันเป็นไมโครเพย์เมนต์นะเพราะนั้นจริงๆแล้วมีคนที่อยู่กับเราเนี่ยหลายพันหลายหมื่นคนที่ไม่ได้ถอนเงินออกไปเพราะเงินมันไม่เยอะพอที่จะถอนสมมติได้มา30 บาทเนี่ยถ้าจะถอนจะโดนหักไป15 บาทละเขาก็อาจจะยังไม่ถอนแต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่คุ้มที่จะถอนนะมันอาจจะเอาไปหมุนอ่านการ์ตูนเรื่องคนอื่นได้เลยถ้าเกิดว่าผมออกโทเค็นเองเนี่ยก็อ่านกันเองอยู่ในอีโคแต่วันนี้เนี่ยเราบอกว่ามันปัญหานี้มันเกิดขึ้นกับทุกอีโคซิสเต็มครับทุกคนก็เป็นระบบปิดแบบเราถ้าเราถอดออกมาถอดหมวกนี้ออกมาแล้วเป็น decentralized ผมให้บอกว่าเหรียญอันนี้มันกลายเป็น Six แทนนะฮะมันก็จะสามารถไปวนอยู่ในแอปอื่นๆแล้วก็ยังมี liquidity นะครับไปเทรดกันข้างนอกได้ขา finance อีกอันนึงที่น่าสนใจเดี๋ยวให้กักเล่าขา wallet แล้วกันขา finance อีกอันนึงที่น่าสนใจอย่างเช่นต้องการเขาเรียกอะไรนะ short term liquidity short term liquidity แล้วกันนะครับเราไม่ได้พูดว่ามันคือการกู้เงินแล้วกันแต่ว่าในสิ่งที่ลองดูว่าการรับความเสี่ยงอย่างเงี้ยคนที่เป็นเจ้าของ IP เหล่านี้เนี่ยหนึ่งคือไม่มีอำนาจการต่อรองแล้วเอาจริงๆเนี่ยกินเราพูดถึงว่า third party เขา abuse อำนาจใช่ไหมแพลตฟอร์มเนี่ยมันแข็งแรงมากถูกไหมเอาจริงๆเนี่ยแพลตฟอร์มอย่างเราเนี่ยคนอ่านเท่าไหร่คนซื้อเท่าไหร่เนี่ยนักเขียนยังไม่รู้เลยฮะเราจะไปบอกว่าเขาได้น้อยได้มากเนี่ยเขาก็ต้องเชื่อเรานี่ออกไหมฮะเพราะมันปิดอยู่ในอีโคซิสเต็มของเราเรื่องเดียวกันเนี่ยถ้าไม่อยู่กับเราเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจการต่อรองอะไรแล้วสมมุติว่าเขาต้องการน้องที่เป็นอยู่ใน Creative Worker เนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่มี Pay Slip ครับพอไม่มี Pay Slip เนี่ยก็อาจจะเปิดบัตรเครดิตไม่ได้ไปกู้เงินไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะว่าไม่ได้เป็นเงินเดือนหรือมีสินทรัพย์แต่ว่าจริงๆแล้ว IP มันเป็นสินทรัพย์ครับ IP อันนี้เนี่ยถามว่าจริงๆแล้วถ้าในฐานะแพลตฟอร์มเนี่ยเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถให้ short term liquidity ได้นะฮะเพราะอย่างเช่นทำเงินกับผมเดือนละ5,000 บาทเนี่ยผมยินดีให้ 15,000 บาทไปเลยฮะเพราะว่า IP ก็อยู่กับผมเงินที่เก็บผมก็เก็บก่อนผมสามารถเก็บเงินมาก่อนจนผมได้ต้นทุนคืนพร้อมค่าดอกเบี้ยนิดๆหน่อยๆแล้วค่อยคืน IP ให้เขาไปได้อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันมีคนที่มองเห็นมูลค่า IP เหล่านี้แต่ว่าปาร์ตี้ที่จะเป็นโลนหรือไฟแนนซ์เนี่ยอาจจะมองไม่เห็นนั่นเป็นที่มาของบอกว่าโอเคแทนที่จะเป็นแพลตฟอร์มทำเหมือนเมื่อกี้นี้ครับเรื่องเดียวกันถ้าเราใส่หมวก Six
เป็น decentralized เนี่ยเราทำ wallet ขึ้นมาถูกไหมการของเรา wallet ก็ตัว wallet เองจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่2และเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของวงการcreative industry เองเนี่ยเพราะว่าอย่างปกติแล้วปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเราสร้างคอนเทนต์ทุกๆวันใช่ไหมฮะคอนเทนต์ทุกๆวันที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็จะถูก copy บ้างถูกนำไปใช้ในสิ่งที่มันผิดบ้างแล้วเราไม่ได้เป็นเจ้าของคอนเทนต์นั้นเองบ้างยกตัวอย่างเช่นพอเราไปปุ๊บวางทิ้งไว้มีคน copy ออกไปแล้วเป็นเคลมเอาเป็นของตัวเองได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือวันนี้บล็อกเชนเองมันมีความ security ค่อนข้างสูงในตัวคอนเทนต์ที่เราสร้างไว้เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งเองยกตัวอย่างเช่นในโลกปัจจุบันนี้ก่อนฮะถ้าเกิดบอกปัจจุบันนี้คุณเขียนเรื่องหนึ่งนะครับแล้วคุณอยากจะเป็นเจ้าของไอ้เรื่องนั้นที่คุณเขียนมาถ้าคุณไม่โพสต์บน Facebook ไม่โพสต์บนที่ไหนเลยเนี่ยไม่มีหลักฐานยืนยันคุณจะทำไงฮะใช้กล้องวิดีโอหยิบขึ้นมาใช่ไหมฮะถ่ายแล้วก็จับใส่ซองจดหมายแล้วจากหน้าซองหาตัวเองจากนั้นพอมันจดหมายมันกลับมาที่บ้านปุ๊บเราก็แกะซองออกมาถ่ายวิดีโอเหมือนเดิมเราจะเห็นว่านี่คือคอนเทนต์ของเราอันนั้นคุณจะมีสิทธิ์ว่าอันนี้เป็นคอนเทนต์ของคุณมันฟังดูยากนะมันฟังดูยากมากๆจริงๆแล้วหลักการตรงนี้เองเนี่ยคอนเทนต์แต่ละรูปแบบเองมันจะมีวิธีการเทคโนโลยีที่จะเข้าไปจับว่าคอนเทนต์นี้เป็นของใครและเป็นคอนเทนต์เนี้ยเป็นอะไรบ้างบางอย่างเราจะมีบล็อกเชนบางโปรเจกต์ที่เราเป็นการแกะ semantic metadata นะคือข้อมูลที่มันเป็น metadata ของคอนเทนต์นั้นๆไม่ว่าจะเป็นรูปภาพคลิปเสียงวิดีโอภาพถ่ายอะไรต่างๆถ้าเราแยกแยะมันได้แล้วนะครับแล้วเราจับมันยัดลงไปในตัวบล็อกเชนได้เนี่ยพร้อมกับผู้สร้างซอสที่ถูกดิสทริบิวต์ออกไปเองวันเวลาที่เราสร้างเกิดขึ้นมาวันเวลาที่เราสร้างมันไว้เนี่ยเข้าสู่บล็อกเชนเรายืนยันตัวตนเป็นเจ้าของได้แล้วงั้นต่อจากนั้นเองเราเป็นเจ้าของไอ้ตัวนี้แทนที่กระเป๋าในตัว wallet เองเนี่ยเราจะเก็บเฉพาะคริปโตเคอเรนซีวันนี้เราเก็บดิจิตอลแอสเซทที่เราวางไว้ได้ก็อยู่บนบล็อกเชนแล้วต้องบอกว่าต้องอย่างแรกต้องออกตัวว่าจริงไอ้เทคโนโลยีพวกนี้เราไม่ต้องทำเองนะฮะมันมีคนทำอยู่แล้วในการยืนยัน IP ต่างๆทุกวันนี้เราโหลดเพลงขึ้นไปบน YouTube ถ้าเพลงผิดลิขสิทธิ์ YouTube มันก็ฟ้องอยู่แล้วคือมันมีเทคโนโลยีเหล่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นรูปหรือเป็นวิดีโอในการพิสูจน์ความเป็น originality ของแต่ละอันฮะทีนี้อันถัดไปเนี่ยก็อยากจะยกตัวอย่างว่าแบบทีนี้จริงๆของฝั่ง ByteDM ซึ่งเขาจะเล่าต่อเนี่ยก็จะเป็นโซเชียลอินฟลูเอนเซอร์เป็นอะไรต่างๆเราอาจจะบอกว่าแล้วถ้าแพลตฟอร์มเนี่ยมันไม่ใช่ของพวกเราถูกไหมฮะเป็นแค่อย่างเงี้ยเราโพสต์ Facebook เราโพสต์ Instagram อย่างเงี้ยมันสามารถ incentive ได้ไหมต้องรอให้แพลตฟอร์มระดับโลกพวกนั้นเขามาใช้พวกเราก่อนเหรอถึงจะนั่นได้มันก็มีความเป็นไปได้ครับลองสลับมาที่ iPad ผมนิดนึงไหมฮะเดี๋ยวลองกดให้ดูผมลองทำตัวอย่างง่ายๆกับน้องๆในทีมขึ้นมาแล้วก็ลองทำเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราสลับเข้า iPad สลับ iPad ได้ไหมข้างหลังไม่รู้ได้ยินหรือเปล่าครับผมโทษทีนะฮะเราเป็นรุ่นแอดฮอกมากๆคราวนี้ก็เลยออกก็โชว์ไปอย่างนี้แล้วอย่างเอานี่เลยครับโออิชิเกียวซ่าครับไม่ได้สปอนเซอร์จากเขาแต่เราก็ให้นั่นอยู่ดีนะฮะคือยกตัวอย่างว่าบอกว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้ทำโจทย์ขึ้นมา3ข้อโออิชิเกียวซ่าเนี่ยให้เด็กเนี่ยไปซื้อในเซเว่นเลยฮะน้องเนี่ยขึ้นไปเซเว่นด้วยใช้งบแค่ 20,000 บาทใช้งบ 20,000 บาทเนี่ยแล้วคุณก็ไปโพสต์นะในนี้เป็นคนจริงๆหมดนะฮะจิ้มเข้าไปน้อง PWR เนี่ยก็จะมีอยู่ 6,000 Instagram ไลค์นี่ผลลิงก์นี่ไปหน้า Instagram เขาแล้วครับก็เป็นโจทย์ฮะซึ่งทำออกมาเนี่ยลองเป็นอันอื่นก็ได้ลองเอาเป็น Jelly Beauty คือต่อให้แพลตฟอร์มเนี่ยยังไม่ได้ implement นะฮะเงิน 2-30,000 บาทเนี่ยโดนเอาไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์อันนี้ยกตัวอย่างว่า Creative Worker ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยแค่ไปโพสต์ Instagram กับ Facebook อะครับ177 Instagram 161 Facebook ใช่ไหมฮะจิ้มไปดูได้บัดเจ็ต 30,000 บาทต่อ engagement ไม่ถึงบาทคอสต่อคอนเทนต์80 บาทอย่างเงี้ยสมมุติเป็นแบรนด์เนี่ยคุณสามารถใช้เงินไม่กี่หมื่นบาทครับแล้วก็ไปอินฟลูเอนซ์ไมโครอินฟลูเอนเซอร์แบบเนี้ยแล้วตัวระบบเนี่ยก็จะไปคลอเวลาเขาโพสเสร็จใช่ไหมฮะเขาก็ส่งกันบ้านครับคือสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าอะไรฮะอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้เนี่ยจ่ายเงินไปซื้อของกินเองนะฮะเราไม่ได้จ้างครับเราไม่ได้ส่งเกี๊ยวหมูทอดไปให้เขาที่บ้านแล้วบอกให้ถ่ายรูปเขาอยากจะลองเขาก็ลองปกติถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากโพสไม่มีจำเป็นต้องโพสครับแต่ถ้าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นอินฟลูเอนซ์เนี่ยเขาโพสแล้วเขาใส่ลิงก์อันนี้กลับมาระบบเราก็ไปคลอแล้วก็พยายามจะอินเซนティブมันครับในระดับไมโครอินฟลูเอนเซอร์เพราะฉะนั้นตัวอย่างอันนี้คือแค่ต้องการยกตัวอย่างเร็วๆว่า possibility is unlimited ครับก็คือว่าต่อให้โลกอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้มันเชื่อมกันต่อให้แพลตฟอร์มยังไม่มีเนี่ยเราก็มีวิธีการที่จะเข้าไปคลอแล้วก็หาวิธีการในการที่จะอินเซนティブได้ซึ่งเรื่องเหล่านี้แน่นอนว่าทางเยลโล่หรือทางกั๊กเนี่ยก็จะมีตัวอย่างเคสยูสที่เยอะกว่านี้โอเคสลับที่เดิมครับกลับมาแอดฮอกมากอย่างนั้นเรามีอันสุดท้ายก็ wallet to wallet commerce เนาะถ้าเกิดว่าโอเค1กับ2ไปได้แล้วเนี่ยมีคนมี IP อยู่บนนั้นครับแน่นอนว่าเราสามารถซื้อขาย IP กันโอนขายเหมือนเราโอน Bitcoin อย่างเงี้ยฮะเราในอนาคตเราเชื่อว่าก็จะมีการเทรด wallet to wallet มากขึ้นหรือเปิด utility ให้สามารถใช้ได้มากขึ้นฮะโอเคเลื่อนไปครับปื๊ดสมาร์ทเพโลอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแต่ละอันอันนี้เรา go to เร็วๆได้ก็เรื่องการเก็บเงินจ่ายเงินอย่างที่ผมบอกเราไปเรื่อยๆเลยฮะ
wallet พูดไปแล้ว ที่ผมกด เลื่อนไป เมื่อกี้นี้ครับ ครับมีอยู่ใน white paper หมดนะฮะ chat decentralized commerce tokenization ละกัน tokenization เนี่ยมันเป็นพาร์ทที่บอกว่าแต้มเนี่ยมันน่าจะหลุดออกไปจากพวกเราได้ด้วย จริงๆแล้วมันมีสตาร์ทอัพมีโปรเจกต์ต่างๆอยู่แล้วฮะที่อย่างเช่นแต้มบัตรเครดิตอย่างเงี้ยเขาไปดีลออฟไลน์ไว้หมดแล้วแต้มบัตรเครดิตสามารถไปแลกแมคโดนัลล์กินได้แลกไมล์ได้มันคงไม่จำเป็นที่ต้องเอาซิกเนี่ยไปทัชทุกๆปาร์ตี้ตรงนั้นแต่เราสามารถไปทำให้มันเป็นโทเคนไนเซชันกับระบบอื่นๆไม่ว่าจะเป็นของธนาคารเองหรือเป็นของสตาร์ทอัพต่างๆที่ไปรวบรวมมามันก็จะสร้างอีโคซิสเต็มอันเนี้ยให้เติบโตได้เร็วขึ้นกว่าการที่เราต้องไปดีลออฟไลน์โดยตรงหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆที่อยู่ใน value chain เหล่านี้ใช่ไหมครับจริงๆถ้าตรงนี้ฮะมันเหมือนกับการที่เราพยายามที่จะสร้างเน็ตเวิร์กให้มันใหญ่ก่อนคืออย่างพี่หมูเนี่ยได้ประโยชน์ขึ้นมาใช่ไหมฮะเราบอกว่านอกจากอุ๊กบียูที่ได้ประโยชน์แล้วเนี่ยคนอื่นจะได้ประโยชน์ด้วยเมื่อทุกคนได้ประโยชน์พูดมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าหากันพอเชื่อมต่อเข้าหากันหมายความว่ามันคือโลกเดิมที่เราเรียกว่าบาร์เทอร์ฮะคือปกติเราก็จะบอกเอาของหนึ่งไปแลกของอีกคนหนึ่งแต่หน่วยกลางมันไม่มีฮะเราเลยต้องใช้คอนแทรคธรรมดานี่แหละที่จะทำสัญญาร่วมกันแล้วไปวางโครงสร้างต่อกันถ้าวันนี้เราบอกว่างั้น1 point อุ๊กบีเท่ากับกี่บาท1 point ของเคมดิพอยต์เท่ากับกี่บาทนะฮะอุ๊กบีเคมดิพอยต์สามารถที่จะเทรดกันได้ต่อจากนั้นเองถ้าเกิดว่าเซอร์เวเยอร์ของพี่แจ็คเองเนี่ยสามารถที่จะมาอ่านการ์ตูนของอุ๊กบีได้ด้วยนึกออกไหมฮะคือพอมันเริ่มกระจายกันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเน็ตเวิร์กที่มันใหญ่มากๆขึ้นเนี่ยมันพอเน็ตเวิร์กมันใหญ่ขยายเพิ่มกว้างมากขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิด store value คือด้วยความที่ว่าเน็ตเวิร์กมันใหญ่ทุกคนก็อยากจะเข้ามาใช่ครับเราเลื่อนกันไปต่อนะฮะฟืดเลื่อนสไลด์หน่อยครับเลื่อนสไลด์หน่อยครับอันนี้พูดไปแล้วก็คือให้ช็อตเทอมโลนคอนเน็กกันไปตามในต่างๆเลื่อนขึ้นไปฮะโอเคเลื่อนไปอีกยังมีอีกว่ามีพวกเกาะ3 เกาะที่เราวางไว้ก็ได้สเต็ปนะครับมันเกี่ยวข้องกันครับผมทีนี้ไทม์ไลน์ที่เราจะทำเนาะโอเคก็จริงๆแล้วแผนของที่เราจะทำอย่างนี้ฮะเราบอกว่าภายในปีนี้เลยเนี่ยภายใน Q4 2018 เองเนี่ย40 บริษัทตรงนี้เองจริงๆมีพาร์ทเนอร์นอกจากเหนือจากตรงนี้ด้วยนะฮะคือจะต้องเริ่มใช้บริษัทในเครือจะเริ่มใช้แล้วมีเหรียญอยู่กลุ่มหนึ่งฮะที่เราขายให้กับ Early Investor ซึ่งเหรียญตัวนี้ไม่สามารถเทรดได้อยู่ในตลาดคือผมเนี่ยเอาเงินบริษัทพวกเราเองครับอูบียูเนี่ยไปซื้อเหรียญนะครับไม่ได้ซื้อมาเก็งกำไรนะครับเหรียญที่เราไปซื้อเนี่ยมันโดนสแตมป์ไว้ฮะไม่ใช่แค่พวกเราด้วยทุกคนนะฮะที่นั่งกันอยู่ในเนี่ยพวกบริษัทพวกนี้มีสล็อตต้องเอาเงินมาซื้อเหรียญด้วยเงินจริงๆแต่ได้เหรียญไปเนี่ยขายไม่ได้ครับเหรียญอันนี้วิธีทางเดียวที่จะได้คืนคือต้องจ่ายออกไปให้ creative workers ในระบบเข้าสู่แพลตฟอร์มเพราะนั้นคนเจ๊งคนแรกเนี่ยเราเนี่ยจ่ายออกไปไม่ได้ก็คือเพื่อที่จะ prove ก่อนว่ามันต้องใช้ได้จริงแล้วมันต้องมีเกิดประโยชน์ออกไปก่อนแต่เราหวังว่าพอมัน distribute ลงไปในตัวเล็กๆแต่ละคนนู่นนี่ออกไปเนี่ยหวังว่ามันจะสร้าง ecosystem ขึ้นมาเป็นเวฟที่1นะดังนั้นเราบอกว่าอันนี้เป็นเวฟ1ว่าเราต้องใช้เองให้ได้ก่อนภายในปีนี้ใช่ครับพอผ่านเวฟที่1พอเราทุกคนเราใช้งานได้แล้วใช่ไหมฮะถัดออกไปครับนะเราก็จะเริ่มบอกว่างั้นเป็นจังหวะที่เราสปริงบอร์ดแล้วสปริงบอร์ดนี่คือเราบอกว่าแล้วเราจะเริ่มขยายตัวการขยายยังไงการจะต่อเข้าไปหา strategic partner เนี่ยเราต้องเชื่อมต่อกันยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเราก็เลยเปิดตัวนี้ฮะหน้าถัดไปนะครับก็คือไทม์ไลน์ครับก็คือเวฟ2เนี่ยเราจะมีเงินบัดเจ็ตขึ้นมา500 ล้านบาทครับ500 ล้านบาทเนี่ยจะเป็นเราเรียกว่า Six Blockchain Startup Fund ครับแน่นอนว่าคนที่อยู่ข้างนอกเราเนี่ยบอกว่าก็จะมีสตาร์ทอัพอยู่แล้วใน ecosystem ครับหรือในของ500ตุ๊กเอง500 Startup เองเนี่ยซึ่งก็มาเป็น advisor เราด้วยก็จะมีสตาร์ทอัพอยู่แล้วซึ่งมีครีเอทีฟนะครับมีฟรีแลนซ์อยู่ในนั้นมีคนทำความสะอาดมีนู่นนี่มีอยู่แล้วเยอะแยะเลยเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเขาอาจจะยังไม่อยากได้เหรียญเราเขาอยากได้เงินบาทเราก็จะมีเงินบาทเนี่ยไปลงพร้อมกับให้เหรียญไปบอกว่าเหรียญเหมือนเดิมครับเหรียญโดนสแตมป์เอาไปเทรดไม่ได้เอาเหรียญอันนี้ไปแล้วไปจ่ายออกในอีโคเพื่อเป็นการสปีดอัพอีโคซิสเต็มอันเนี้ยให้มันหลุดออกไปจากเราเร็วขึ้นเพราะนั้นเราก็มีการหมายถึงว่าเราคิดกันยาวมากก่อนจะร้องออกมาว่าแบบเฮ้ยต้องเอาหน้ามาตึงไว้อย่างเงี้ยต้องเอาให้เกิดก็เนี่ยจะมีรุ่นจ่ายเหรียญออกไปพร้อมกับเงินเพื่อให้มันมีการ adopt ecosystem อันเนี้ยให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆนะครับโอเคคือพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่านอกจากนั้นเองเนี่ยเรายังสนับสนุนว่าโอเคพอเขาใช้แล้วเขาเข้าใจแล้วใช่ไหมฮะต่อจากนั้นเขาบอกเขาอยากจะทำเหรียญเองบ้างล่ะมันจะเป็นยังไงบ้างจริงๆระบบ tokenization ที่เราวางไว้ก็คือการยอมรับให้รับเหรียญไหนก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเกิดขึ้นคือพอ experience ไปแล้วเนี่ยเขาสามารถสร้างเหรียญตัวเองได้แต่ว่าส่วนหนึ่งเองเราก็เข้าไปลงทุนให้กับเขาแล้วนะครับเราก็เป็นพาร์ทนึงของหุ้นใช่ครับก็น่าจะเร่งการเติบโตแล้วเลื่อนต่อไปเวฟโอเคเวฟ3เวฟ4เวฟ5มันก็จะบอกว่าพอหลุดจากเราไปก็หวังว่ามันจะใหญ่ขึ้นครับก็ทำอะไรก็จะไกลออกไปเรื่อยๆมันก็เราแบ่งเป็นเวฟเพราะเราหวังว่าแต่ละเวฟนี่จะสร้าง impact ในแต่ละรอบละลอกเหมือนคลื่นนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็คงไม่รู้ฮะก็คงหวังว่ามันจะออกไปเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจบนโลกบล็อกเชนระดับโลกได้ในที่สุดนะครับพ
เพราะจากฝั่งเว็บ3ขึ้นไปยังเว็บ4เนี่ยนะฮะเป็นพับบิกแล้วใช่ไหมฮะแล้วเว็บ4เองเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ new standard คือเราเริ่มที่จะล้อนทุกอย่างออกไปหมดแล้วนะครับแล้วเราก็เริ่มที่จะขยายในระดับที่เราก็เป็น global scale เท่าที่เราทำได้นะครับเพื่อที่จะให้มันมีการใช้งานได้มากขึ้นแล้วก็พวก digital management เองเนี่ยหรือการทำ blockchain wallet เองเนี่ยมันต้องถูกใช้งานจริงนะครับส่วนเว็บสุดท้ายก็คือเว็บที่เราบอกว่า six necessity นะคือคาดหวังว่าไปหน้าต่อไปครับนะฮะก็คือบอกว่า Six Necessity เองเนี่ยว่าตัวเนี้ย อันนี้ทำศูนย์ไม่รู้ศูนย์แค่ไหน นี่ทำศูนย์ครับ ศูนย์ แต่ว่ามันก็ ศูนย์ เกิดมันขึ้นอยู่กับตัว Market Adoption Rate ด้วยแหละว่าถ้าเกิดวันนี้เองบล็อกเชนจะต้องตัดตัวกลางได้ เราเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันไม่ตัดตัวกลางณวันนี้หรือพรุ่งนี้หรอกหรือภายในปีนี้ด้วยซ้ำไปมันต้องเกิดเป็นช่วงๆออกไปนั่นคือสิ่งที่เราวางแผนเป็นช่วงๆเลยว่างั้นแต่ละช่วงเองเนี่ยเราต้องเริ่มจากสิ่งที่เรามีก่อนจากสิ่งที่เรามีเอามา adapt ใช้ค่อยๆเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคและขยายความสามารถออกไปเรื่อยๆโดยการ diversify investment ออกไป diversify การขยายตัวออกไปได้เองด้วยนะครับแล้วก็ implement utility เข้าไปหาตัวเหรียญได้ครับ ต่อไป ต่อนะครับซึ่งแน่นอนพอมันหลุดออกจากเราไปมีทีมของเราก่อนก็มีพวกเรานะครับก็ทีม UBU Computerology แล้วก็ Yellow ครับมีหลายๆคนก็จะมีอันนี้ทีมของเราเลื่อนไปได้มีตรงนี้มีทางจริงๆมีทางของฝั่งของทีมพวกเราเองนะครับมีคุณโบ๊ทคุณโบตรงนั้นใช่ไหมฮะมีคุณวอชแล้วก็จะมีทีมคุณกายที่ดูเรื่องของ copyright ด้วย IP ด้วยเป็นผู้เชี่ยวชาญต่อครับอย่างตัวนี้ก็จะมีอย่างเช่นดร.ไม้ทีมของคุณท็อปนะครับคุณท็อปอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันที่เป็น lead Stellar blockchain ของเมืองไทยคนหนึ่งเลยนะครับมีดร.ไม้กับเดฟนะฮะที่เป็น expert ด้าน AI กับ ML นะครับเปิดบริษัทในเกาหลีชื่อว่า Lecobel ซึ่งเดี๋ยวคุณโจนาธานคงจะเล่าเพิ่มให้ฟังแล้วก็จะมีทีมจากบริษัท FSN นะของ Yellow เข้ามาช่วยโอเคงั้นถัดเอาไว้นะครับถัดจากเราเนี่ยต้องเป็น advisor ครับ advisor เนี่ยพูดออกตัว advisor ทุกท่านนะครับ advisor ทุกท่านเนี่ยมาในหมวกฐานะเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วก็รู้ในเรื่องที่เขาทำอยู่ในโลกที่เขาอยู่นะครับก็จะมาจากสาย fintech สาย creative workers ครับแล้วก็ฝ่ายอะไรอาจจะเป็นฝ่ายผู้มีประสบการณ์ในด้านเซอร์วิสต่างๆครับที่เรารวบรวมมาครับถ่ายธุรกิจด้วยนะครับก็แน่นอนว่าไม่ทุกท่านมาเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะเอา Six ไปใช้นะวันนี้นะฮะมาในฐานะให้คำปรึกษาเราเพื่อให้เราเนี่ยเทสเราเองก่อนระหว่างนี้ก็ดูอยู่อย่างเป็นห่วงห่างๆแล้วกันเรียกว่าเราต้องการสงสัยว่าเอาไปใช้ได้ต้องทำยังไงแล้วเราก็คาดหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถเอาไปใช้ได้ในที่สุดไล่ไปทีละคนนะฮะคุณแรกก็คุณโมริคาว่าเป็น CEO ของบริษัท C Channel ซึ่งก็เป็นหุ้นส่วนกับผมทำบริษัทธุรกิจชื่อ C Channel อยู่แล้วครับก่อนหน้านี้ก็คือเป็น CEO ของบริษัท Line Japan นะฮะก็เป็น CEO ที่สมัยที่สร้าง Line ขึ้นมานะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับคนที่2ก็คุณเต้ครับก็จากสิงห์นะฮะคนที่3ก็พี่บอยเนี่ยก็มาในหมวกของทั้ง2อย่างครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินเองนะฮะว่าสามารถใช้ได้ไหมหรือว่าในหมวดของมาในหมวดของเรียกว่าอะไรฮะมาในหมวดของศิลปินและค่ายเพลงแล้วกันนะครับค่ายเพลง Love Is ของพี่บอยลองฟังเกาหลีให้คุณโจนาธานมานั่งจนเบื่อนะครับโอเค So we have a very diverse advisors from Korea as well, and they're not just letting us borrow their picture, but they're actually heavily involved in advising us with this project. We want to set expert advisors from kind of each different fields that they could actually utilize and help us with the Six project. So one being Siwon. C1 นะครับ Super Junior ใช่ไหม Yeah, Super Junior. So he's one of the top influencer celebrity in Korea. He's always been very interested in the startup and tech space. So he's happily really joined us and helping us with his thoughts and advices on how the celebrity and the influencers view this project and how they could utilize this. Along with we have David Lee, the CEO of Yellow Digital Marketing Group, my boss, and he's the founder of InnoBirds and WiseBirds, which is the top social media marketing company in Korea and the oldest actually. So he's been very helpful. Himself has been involved from the beginning with the architecture until now. แล้วก็คุณพี่ต้อมนะฮะคนถัดไปพี่ต้อมจิรัตน์ก็เป็น CEO ของบริษัท BNK48 ครับก็มาช่วยในลักษณะเหมือนเดิมครับเป็นฝั่งที่ให้คำปรึกษาในแง่ของการดูว่าโทเค็นเหล่านี้สามารถเอาไปใช้ในวงการได้หรือเปล่าทุกท่านคงทราบว่าทุกวันนี้เขาซื้อรูปถ่ายใช่ไหมรูปถ่าย BNK พวกเขาเรียกอะไรโอตาซื้อเนี่ย
ซื้อกันหลายแสนนะฮะเลยถึงว่าราคาเนี่ยแล้วเกิดรูปถ่ายนี้มันเกิดตกน้ำเปื่อยหายไปในห้องน้ำทำไงฮะนี่ก่อนไหมครับเพราะ tokenization มันด้วยครับนอกจากได้รูปแล้วแถมเหรียญไปด้วยเหรียญอาจจะมีมูลค่าไม่ได้เสื่อมลงไปกับรูปที่เปื่อยลงไปอะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับหรือว่าอย่างคุณโจนาธานลีเขาเองโอเค So I had the global business and also the investment and M&A for Yellow Digital Marketing Group currently. And prior to joining YDM, I was the director for WPP Korea, heading the business development as well. So I'm more familiar with the marketing side of and the implementation of SIX with marketing business. ได้ครับถัดไปก็ไคลี่เนี่ยเป็น managing partner ของ Friday Startup ครับก็ลงทุนใน250กว่าบริษัทผมทำตุกๆเนี่ย500ตุกๆลงประมาณ50บริษัทในไทยไคลี่ลงประมาณ200กว่าบริษัทใน Southeast Asia แล้วก็ทั่วโลกเราลงกันไป1,000กว่าบริษัทนะฮะไคลี่หนึ่งในดีลที่สำคัญของไคลี่ก็คือ Grab ไคลี่ลงทุนใน Grab Taxi ตั้งแต่แรกๆนะครับโอเคลองเลื่อนขึ้นไปนะฮะก็ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นคุณกรณ์ฮะมาในหมวกของนายกสมาคมฟินเทคนะครับแห่งประเทศไทยมินคิมเองจริงๆถ้าหลายคนอาจจะเคยยินเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อไอคอนใช่ไหมฮะเดี๋ยวจริงๆเรามีความสัมพันธ์กับเราด้วยเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังที่หลังนะจริงๆมินคิมเนี่ยเป็นหนึ่งในโฟลเดอร์ที่สร้างไอคอนขึ้นมาเลยซึ่งวันนี้ไอคอนก็เป็นท็อป1ใน20เหรียญในโลกใบนี้ครับก็เป็น advisor project นี้อยู่ในกลุ่มของ Yellow เหมือนกันนะฮะแล้วก็พี่เจอครับภาวิทย์นะครับก็เป็น CEO บริษัท GMM Grammy นะครับก็มาในหมวกของ Grammy ดูว่ามีความเป็นไปได้ยังไงให้คำปรึกษาในการไปใช้กระทิงฮะกูหูผมรันไฟได้ตุกๆด้วยกันนะครับก่อนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงในเรื่องของ Startup ครับเป็น Influencer ในหมวดของ Startup ครับมีพี่เล้งฮะพี่เล้งศิริวัฒน์ก็เป็น CEO ของบริษัท MFEC นะครับก็มาในมุมของ Developers ครับในมุมของ SI ว่าเราสามารถสเกลเหล่านี้ออกไปในมุมเหล่านี้ได้หรือเปล่านะครับThe next one. Yeah. And then we have Songjun Choi, who's the COO of YG Entertainment. You guys might know Big Bang. They're the company that made Big Bang. Along with SM and JYP, YG is one of the largest kind of K-pop related content creators. And once again, they were very interested in our project. They believe in this project, and they're helping us find us the utility for the entertainment industry to plug into SIX. ครับแล้วก็ท่านถัดไปก็พี่แต้มครับพี่แต้มก็คุณสุปจีฮะก็เป็นIBM ไทยคมแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ดุสิตครับก็เป็นสมัยอยู่ InTouch เป็นท่านแรกที่มาลงทุนในบริษัทอุกบีตั้งแต่ปี 2012 นะครับ3ท่านถัดไปมาจากสายฟินเทคนะฮะแล้วก็3แบงค์เลยนะครับเราก็มีพี่ถากรนะฮะปัจจุบันก็เป็น Head of กรุงศรี Consumer นะครับแล้วก็พี่โจธนาครับก็เป็น ABC ทุกท่านคงรู้จักในหมวดของ ABC แล้วก็ทางฝั่ง SCB นะครับแล้วก็พี่มดนะพี่มดก็ลงทุนในเราทั้งสองคนนะจาก InTouch นะครับก็ก่อนที่กั๊กจะ exit ให้ทาง Yellow ไปก็เราทั้งสองคนได้เงินลงทุนจาก InTouch ก็จากพี่มดด้วยนะฮะจริงๆแล้วมีอีกท่านหนึ่งที่ตอบมาเมื่อวานนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เอาชื่อขึ้นสไลด์วันนี้ก็คือคุณเทจีซึ่งเป็น CEO ของ Standard Chartered Bank เกาหลีนะฮะก็เป็นแบงก์ใหญ่ที่นั่นเลยแล้วดูเรื่องของ private equity ด้วยนะครับก็มีแบงก์ฝั่งเกาหลีมาด้วยนะครับแล้วก็อีกคนนึงคือคุณวินเซนต์ฮะที่ดูเรื่องของ influencer marketing นะครับที่บริษัทจะอยู่ใน Southeast Asia ในสิงคโปร์เบสในสิงคโปร์แล้วก็มีบริษัทย่อยอยู่ในรอบๆ Southeast Asia แล้วก็ญี่ปุ่นเกาหลีจีนครับครับผมก็หมดแล้วมั้งตอนถัดจากนี้จะเป็นพาร์ทของอันนี้ก่อนเลยก็ได้เราเข้าสู่ ICO ก่อนนะฮะอธิบายตัวเหรียญกันว่าจริงๆแล้วในเหรียญของเราเองเนี่ยเรามีทั้งหมด 1,000 ล้านเหรียญนะครับโดยราคาเหรียญเนี่ยอยู่ที่ 0.1 USD นะครับนั่นคือวันที่เราจะเข้าตลาดตัวนั้นนะครับโดยที่ปัจจุบันนี้เรารับกันที่ Ethereum แล้วก็ Stellar Network จริงๆแล้วตัวบล็อกเชนของเราเนี่ยบิลอยู่บน Stellar นะครับซึ่ง Soft Cap อยู่ที่15 ล้าน USD แล้วก็ Hard Cap อยู่ที่42 ล้านปลายประมาณ43 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับคือฟังดูเหมือน43ล้านเหรียญอาจจะดูเยอะนะครับแต่ในความเป็นจริงจากในแผนที่เราทำมานะนึกสภาพว่าถ้ามี43ล้านเหรียญเยอะไหมเนี่ยคืออย่างปกติอุกบีอยู่เลสคนเดียวก็ประมาณ20 Yellow คือต้องมองว่าเรากำลังจะ distribute ไอ้ละคอยเนี่ยออกไปในบริษัทเยอะมากในกลุ่มครับมันก็ต้องมีมากพอแล้วก็อีกพาร์ทหนึ่งก็ต้องเป็นเหรียญที่เราจะไปสร้างขึ้นมาใช่แล้วอย่างทีมของพวกเราเองอย่าง Yellow เองก็มีประสบการณ์เลสกันทีนึงเขาเลสกันที่ valuation 4 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งเขาเลสกันที100 ถึง 200 ล้านเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการเงินประมาณนี้ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมว่าเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่งของทีมเองว่าทีมเรามีประสบการณ์ในการบริหารจัดการบริษัทในรูปสเกลขนาดนี้อยู่แล้วด้วยนะครับถัดขึ้นไปเลยครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เองเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่พาร์ทของ Yellow เองแล้วตอนนี้ถ้าเกิดว่าเข้าไป register นะฮะเข้าไปที่ ico.six.network นะครับวันนี้เราจะมี 6%โบนัสให้กับ pre-sales ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้จะมีแคปอยู่พอสมควรเหมือนกันถ้าเกิดลงทะเบียนก่อนคุณจะได้สิทธิ์ในการเข้าไปซื้อในราคา 6% โบนัสเมื่อลงทะเบียนครบแล้วเนี่ยมีคนบอกปริมาณการซื้อครบแล้วเราจะปิดการลงทะเบียนตรงนั้นนะหลังจากนั้นที่คุณซื้อเข้าไปคุณก็ได้ซื้อในราคาปกติทั่วไปเพราะฉะนั้นรีบเลยครับแล้วก็ถ้าลงทะเบียนเริ่มขายจริงๆวันที่ 3 เมษายนนี้ครับ แล้วก็จริงๆเราอยากให้โจนาธานเนี่ยเขาบินมาแล้วจะเล่าฝั่งเยลโล่ก่อนเพราะว่าทางฝั่งเราไทยเนี่ยจะได้ดูทีนี้เราโม้ไฟแลบเรื่องฝั่งไทยใช่ไหมฮะเดี๋ยวลองดูว่าฝั่งเกาหลีเนี่ยจะสามารถเอาตัวเนี้ยไปใช้ยังไงบ้างนะครับโอเค now is your part okay So I assume they've explained the Project 6 very well to you guys. So rather than myself talking about the project, I would like to give you an introduction of Yellow Digital Marketing Group. Some of you may have heard of us, some of you may not, because we're more of a B2B business, really creating content and executing the marketing aspects in the digital space. Next slides, please. Next slide. So we are the #1 digital marketing group in Korea, providing the A to Z services of digital marketing, which means we have the agency and strategy group, along with ad technology group, in executing the digital marketing contents. So we do about $200 million in revenue, and we have really created this group in #1 position with the top companies and entrepreneurs working together, and we've gathered the top companies in each vertical of the digital marketing industry. We've been very aggressive in expanding globally, especially in Southeast Asia, because we saw there was huge potential in Southeast Asia. So we're a little bit faster than other companies to go out and meet the top entrepreneurs and independent digital marketing companies in each of the key markets, such as Thailand, Singapore, Malaysia, Indonesia, Vietnam, Philippines, so on. Our ad tech business is one of our strongest business. We own the #1 ad tech platforms for different verticals, which includes the mobile ad network, the content marketing platform, recommendation and big data platform for commerce sites, and also we own the largest influencer network in Asia. Next slide, please. We can skip this. I think I already explained that. Yeah, so we work with practically majority of the global brands, along with Korean local brands in every different sectors. As you can see, I'm sure you recognize some of them. Next slide, please. And so I'd like to get into more details about our platform, because essentially our platforms are going to be the ones that are plugging in to 6 networks from phase 1. So we have the Kaoli platform, which is the largest mobile ad network platform in Korea. We have an MAU of 25 million. Considering that the Korean total population is 50 million, that's a quite big number. And essentially we're plugged into a majority of the top apps in Korea. Also, we own the #1 blog marketing, contents marketing platform in Korea. We own about 45% market share in that space. Essentially, what it does is it matches clients with the right bloggers, and it also provides tracking and marketing report around the campaign. We're working with over 240,000 top bloggers in Korea with this platform. And Recobel is actually one of our top kind of tech-heavy company that have utilized big data and user behavior data to do personalized marketing or recommendation on commerce platforms. So essentially, the
technology they've developed can be utilized for marketing technology in hyper-targeting, doing better targeting, and also better recommendation, which can also be applied to SIX network as well. And once again, we work with 12,000 plus influencers, which have a reach of over 500 million people. And a lot of the problems that we see are essentially the payment terms, working with brands and media, which influencers have become a media, and SIX Network will be able to solve some of the problems that we'll be facing. So essentially, we're pretty much the only Korean marketing company, digital marketing company, that has presence outside of Korea that could do a regional campaign for the clients in Korea. So we've set up a YDM Global, focusing on Southeast Asia region, headquartered in Singapore, and it's continuing to grow. The revenue is growing very exponentially, along with the number of employees. So now we're up to 630 employees in 6 different countries. So one of the strategies that were very successful in working with top entrepreneurs and companies in Southeast Asia was bringing a lot of know-how and technology and localizing in the market. And one of the top kind of case studies was AdPocket and Review, which you may have heard of. Review is growing extremely fast and positioning itself as one of the top blog marketing platforms here, along with AdPocket, which instantly got over 2 million downloads and 80% market share. And we're also working with China market. There's a lot of inbound and outbound marketing demand from China and Korea. So we became the official partner for Baidu and iClick. And this is kind of what our overall group looks like. So essentially, we've realized there wasn't a company that's providing kind of the A to Z end-to-end service in the digital marketing group, and we're able to create that through alliances or acquisitions with the top entrepreneurs and companies in each of the verticals. So I'd like to talk about Yellow Mobile or Yellow Group, which is one of the few unicorn companies in Korea. They are the parent company of YDM. Essentially, I think it's really important to understand the vision and how Yellow Group was created. A group of entrepreneurs realized that it was very difficult running a business independently, regardless of how great the talent were or how great the business model were, because there were unfair structures with large corporations, and there were many limitations of not having scale. So the entrepreneurs decided to get together and join hands and create a healthy ecosystem for entrepreneurs to run their business and focus on their business. And so Yellow Mobile was born with this idea. And since then, we've been growing through the alliance model, where we would acquire a company through a share swap. So essentially, all the top entrepreneurs would be vested into the parent entity and have ownership in this entity. And the idea is that we grow together. And it has been working out very well. We have over 100 companies now in the company, and we've become leaders in the fintech space, the ad tech space, O2O space, healthcare, and platform. But I think for today, I think it's meaningful to focus on the fintech side. We have a group called Daily Financial Group, which is a sister group to YDM.
with over 30 companies in the financial fintech sector. And Yellow Group has really become the leader in the Korean blockchain space. I think 3 out of the 30 companies in the fintech group are worth mentioning for today's presentation, which is Daily Intelligence Group. You may have heard of Icon ICX, which has always been in the top 20 cryptocurrency in terms of market cap. That was architected and executed by Daily Intelligence Group. We have Daily Blockchain Company, which specializes essentially based on the knowledge and experience they gained from doing the Icon ICO. They've created investment banking and consulting solutions for new blockchain technologies to help them be more successful. And then, sorry, can we go back? I guess this is quite important. Coin1 is one of the top 3 cryptocurrency exchanges that Yellow Group owns. Korea, as you know, is one of the top 3 largest markets in terms of trade volume in the crypto space. I believe Korea takes up about 15% of the total trade volume globally, which is extremely huge considering Korea's total GDP takes up for only about 2% of the total global economy. And so about 10%, nearly 10% of the population are trading crypto in Korea. So essentially with these 3 companies and YDM working together with these companies, we can actually provide an end-to-end service in terms of consulting, marketing, and then also potentially listing onto our exchange. So I think this is a very unique model that nobody else in the world has, and when we plan to kind of develop further. But working with these companies, we've really gained a lot of exposure in the blockchain space, and we've realized a lot of the problems that we've been facing or challenges that the industry has can be fixed through the blockchain technology. So actually, can you go back the 2 slides? So can you guys tell the difference between the yellow mobile slide and the YDM slides in terms of the quality? So the YDM slides were actually created by our in-house professional designer who's, have worked on a lot of these presentations and is an expert, whereas the 2 slides is slides I've worked on and added on. I actually thought about sending this back to our designer, but I thought this would be a good showcase because a lot of ICOs, there's so many ICOs, maybe thousands coming out this year, and they all have very great idea, and I really hope that all of them are successful. But I think execution most of the time is more difficult than coming up with a great idea, and I think execution comes from best execution comes from people with the top-notch experience and proven track record. And so I think, this could be a good showcase or difference between the ones that do have experience in building something versus that don't. So I really wanted to build something like the one before, but only good ideas, but execution was poor. I think it's a good showcase. All right, next slide, please. So SIX Network and YDM, we've been architecting this project together from the beginning. And next slide, please. So SIX Network is not just an idea, it is a real solution. Actually, real solution built by a group of top entrepreneurs, including Okbi and then entrepreneurs in YDM.
based on real problems and inefficiencies that we have faced throughout the years of experience in the industry. So we've really put a lot of thought and carefully architected this model to solve a lot of the problems that we faced. We are working with the best of the best, top-notch tech team. From YDM side, we've really created a Avengers team with top tech guys from Computology, FutureStream, ReccoBell, and also Daily Intelligence, who will be guiding and working together with the SIX team to execute what we have in mind, our idea. Another thing that's very important is, I think Mu might have mentioned it in his presentation, but it's utilization. We already have the #1 platforms in Korea in our industry that will be utilizing SIX Network from wave 1, along with this project has been actually gaining a lot of attention and interest from even outside platforms and companies that we had never expected. And they've approached us with interest. And so it's become even more exciting for us to see that other industry leaders, some that have been competing with us, some that we've been working together, really see that this can revolutionize the industry. Next slide, please. So we really hope that you can join us for the movement of a new digital economy. I just wanted to show you guys a picture of our CEO. He couldn't make it to Thailand, but you'll meet him one day. Yeah. And that's it. Thank you very much. ครับผมก็ประมาณนี้ฮะในกลุ่มของพวกเรานะครับ YDM ขอบคุณมากครับโอเคก็จะมี Q&A กันต่อเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีคำถามก็สามารถถามกันได้เลยครับจังหวะนี้สว่างแล้วตื่นกันเลยหลับกันหรือเปล่าครับครับเชิญครับฮัลโหลได้ยินนะครับครับสวัสดีครับอยากสอบถามเรื่องตัวราคาของเหรียญโทเค็นที่ใช้ในระบบครับคือเข้าใจว่าจะใช้เป็นcurrency ในระบบเลยในการชำระหรือว่ารับชำระเข้ามาในระบบไม่ว่าจะเป็นคนเขียนคอนเทนต์แล้วรับเป็นตัวเลขนี้เข้ามาทีนี้อยากสอบถามเรื่องความผันผวนของมูลค่าครับว่าถ้าวันนี้เรารู้ว่าเราได้มา10มูลค่าตีเป็น10 บาทแล้วกันแล้ววันพรุ่งนี้ราคามันขึ้นกับวันมะรืนราคามันลงครับเราจะจัดการปัญหาพวกนี้ยังไงครับเพื่อให้เหมือนคนครีเอทีฟคอนเทนต์เขาจะเข้าใจมูลค่าที่เขาได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันจะคงที่ยังไงครับก็ต้องมองว่าเป็นทีละเฟสถูกไหมฮะเฟสแรกเนี่ยต้องมองว่าจริงๆแล้วเราคงไม่ได้ฟอร์สให้รับเป็นสกุลเราอย่างแรกก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจว่าสมมุติว่า 10,000 บาทเนี่ยคุณอาจจะรับเป็นเฟียสจนกว่าคุณจะมั่นใจรับเป็นเงินบาทสัก 80% ก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการ 20% อาจจะลองเลือกออกมาเป็นโทเค็นซึ่งพอมันเป็นโทเค็นเนี่ยเป็นบาทเราก็จ่ายเข้าเฟียสวอลเล็ตธรรมดาเป็นโทเค็นเนี่ยสามารถวนกลับไปใช้ในอีโคซิสเต็มได้ครับเพราะนั้นอย่างน้อยเนี่ยมูลค่าตรงเนี้ยอย่างที่บอกจริงๆมันอาจจะเป็นไมโครเพย์เมนต์อาจจะเป็นเงินไม่กี่บาทจริงๆอาจจะหลัก10หลักบาทก็หมุนมาใช้ในพวกเรากันเองก่อนได้หรือในเน็ตเวิร์กที่เราขยายไปมากขึ้นแต่แน่นอนว่าถ้าพอลุ่มมันเยอะขึ้นเนี่ยก่อนที่จะรับไปเราก็จะต้องมีการบอกว่าแบบจริงๆแล้วมันก็เหมือนสกุลเงินอันนึงเป็นคริปโตซึ่งก็ไปเทรดซึ่งราคาอาจจะขึ้นหรือลงก็ได้ก็ต้องมองแต่เราหวังว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตอันนี้คือต้องบอกว่าแบทเทิลที่เรากำลังทำเนี่ยมันฟังดูยิ่งใหญ่ของโลกมากมันไกลเราหวังว่า eventually จะมีการ adopt ไม่ว่าจะเป็นของเราหรือของคนอื่นในคริปโตก็จะใหญ่ขึ้นครับแล้ว eventually มันก็น่าจะ stable utilization เนี่ยมันก็อาจจะออกไปในรูปแบบของ service อื่นๆที่คนเข้ามาใช้หรือแต้มอื่นๆซึ่งมันเป็นของที่ real world มากขึ้นเรื่อยๆแต่เรามองว่าในแน่นอนว่าราคาเนี่ยขึ้นลงตามตลาด demand and supply ตอนแรกแต่ปกติแล้วเราจะไม่ได้ผูกราคากับตัวเหรียญยกตัวอย่างเช่น UB Point เนี่ยเราจะไม่เอา100 UB Point เนี่ยผูกกับ1 SIX Coin นะแต่จะเทียบกันว่า100 UB Point เนี่ยเท่ากับกี่บาท
100 UB point เท่ากับ1 บาทเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เอาออกอะฮะเขาจะไปดู conversion rate exchange rate ว่าวันเนี้ย UB point เท่ากับกี่1 UB point เท่ากับกี่ six แทนแล้วเขาจะได้ปริมาณ six ที่เป็นมูลค่าณตลาดปัจจุบัน แต่ว่ามันแปลว่าอะไรมันแปลว่ามันไม่ได้ฟิกไปเลยตลอดก็คือเรทนี่มันก็จะเช็คกับทาง exchange แล้วก็ณแต่ละวันที่มีการถอนออกไปก็ไปดูว่าเท่าไหร่แต่นอนว่าหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นเหรียญฮะมันก็จะ fluctuate ต่อครับฮัลโหลถ้าอย่างนั้นเวลาเซอร์วิสที่ขายผ่านแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยครับถ้าผมคิดว่าก็คือต้องขายในสกุลของซิกใช่ไหมครับในต่อไป แล้วมันควรจะต้องผูกกับค่าเงินบาทป่ะครับหรือว่าเฟียสไหมเวลาสมมุติว่าวันนี้ซิกต่อเฟียสณอัตราเท่านี้พรุ่งนี้ราคาดรอปลงหรือสูงขึ้นไอ้ราคาซิกที่ขายในแพลตฟอร์มครับมันต้องปรับเปลี่ยนตามราคาเฟียสที่เปลี่ยนไปไหมครับใช่อย่างที่อธิบายไปก่อนหน้านี้ครับว่าราคา point นะฮะอย่างเช่น UB point เนี่ยเวลาที่เราไปแตะเนี่ยเราแตะว่า UB point ผูกครั้งแรกเลยนะฮะ UB point เนี่ยเท่ากับกี่บาทก่อนจากนั้นปุ๊บเนี่ย exchange rate จะเป็นคนกำหนดเลยว่าวันนี้1 บาทเท่ากับกี่ six เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาแลกทั้งหมด 1,000 UB point แสดงว่าเขาต้องได้10 บาทใช่ไหมฮะงั้น10 บาทวันนี้ราคา exchange rate วันนี้คุณได้ทั้งหมดกี่ six อย่างเช่นเขาได้ทั้งหมด 0.26 พรุ่งนี้เองราคามันขึ้นมาเขาอาจจะได้ทั้งหมด 0.056 ก็ได้ถูกไหมครับมันก็จะเป็นการแปรผันกันไปเพราะฉะนั้นเขาได้มาแล้วเนี่ยขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะขายเลยหรือเขาจะถือเก็บไว้ก็เพื่อให้ IP มันไม่รู้สึกว่ามูลค่ามัน fluctuate มากแล้วก็เรียกสกุลออกตอนออกได้ครับใครมีคำถามไหมครับไม่ค่อยมีคำถามเลยทั้งว่าเราอธิบายเก่งมากหรือไม่มีใครรู้เรื่องเลย ไม่มีคำถามไม่มีใครรู้เรื่องเลยมีแถวหน้านะครับครับไม่แน่ใจนะครับว่าคำถามนี้ทางทีมจะ disclose ได้หรือเปล่าหรือ comfortable ที่จะ disclose หรือเปล่านะครับแต่พอดีเนี่ยอยากจะทราบว่าในกลุ่ม founding member ของตัว Six เนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเรา structure เป็นแบบ corporate level หรือ individual level นะครับแต่ว่าพอแชร์สเต็กได้ไหมครับว่าอยากจะรู้จากเกาหลีกับไทยหรือแต่ละกลุ่มอะไรเงี้ยเป็นยังไงก็บริษัทเนี่ยก็รีจิสเตอร์ทั้งในสิงคโปร์แล้วก็ในไทยด้วยสตรัคเจอร์เดียวกันครับก็เป็น UBU เนี่ยเป็นหุ้นส่วนของผมกับ Tencent 50-50เราบริษัทนี้ไปจด 40% Computerology 20แล้วก็ทาง Yellow 40% 40-40-20ครับแล้วก็พวกเราเองเนี่ยเป็นไม้แรกที่เอาเงินไปลงทุนครับก็คือจดบริษัทเสร็จ UBU ก็ใส่เงินเข้าไปอีกหลายล้านเหรียญซื้อโทเค็นขึ้นมาซึ่งเป็นโทเค็นที่อยู่ใน UBU ครับยังใช้ไม่ได้จนถึงสิ้นปีจนกว่าเราจะทำสำเร็จโดนสแตมป์ว่าขายไม่ได้ตลอดชีวิตต้องเอาไปแจกให้ครีเอเตอร์เพราะนั้นถ้าทำไม่ได้เงินก้อนนี้ก็เสียไปด้วยอีกสเต็ปหนึ่งทุกท่านในที่นี้ก็มีสล็อตต้องซื้อไปก่อนที่จะมาขายให้คนข้างนอกครับเพราะฉะนั้นบริษัทในเกาหลีเองก็รวมเงินกันด้วยมาซื้อในก้อนนี้ช่วยเช่นเดียวกันซิกต่อไปจะทำเป็นบล็อกเชนของตัวเองหรือเปล่าครับเพราะผมเห็นมีพูดถึงเรื่อง POS อะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนแรกเห็นบอกว่าจะเป็นสร้างบนแพลตฟอร์ม Stellar ใช่ไหมครับหรือว่าจะเปลี่ยนในตอนหลังแล้วครับก็จริงๆตอนนี้เรายังมีแผนว่าเราคงต้องขี่ไปอยู่บน Stellar ก่อนนะครับด้วยความสามารถของมันเองแล้วก็เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านเรียกว่าเป็น Stellar Evangelist ในเมืองไทยเลยนะฮะมาช่วยกันเป็นทีมพัฒนาที่ค่อนข้างแข็งแกร่งแต่ทั้งนั้นเองเราก็ยังมองโอกาสนะฮะว่าเราจะเข้าไปเป็นคือถ้าถามว่าเป็นบล็อกเชนตัวเองเลยไหมเนี่ยผมว่าจะเป็น long term ไกลๆมากๆแต่เราจะมองตัวแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยนะเช่น EOS เองหรือว่าตัวอื่นๆที่เป็น in parallel ไปด้วยเพราะจริงๆวันนี้ปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของเหรียญเองปัจจุบันนี้เขาก็จะมีการพัฒนากันบนแพลตฟอร์มหนึ่งแต่ก็จะมีบางทีมที่จะเข้าไปขี่แพลตฟอร์มอื่นๆด้วยเพื่อที่จะ diversify ความเสี่ยงออกไปครับ So just to add to that, we were just talking about this over lunch. Lately, the trend seems to be potentially building on multiple blockchains because essentially we don't know who's going to be the winner. 2 years from now, we don't know if EOS will be the winner or the Ethereum will be the winner, or even if they will exist. What the chances are, and I hope that they will. We've been talking with some crypto funds and advisors, and
they seem to really like the idea of potentially considering building on multiple blockchains. So you don't put all your eggs in one basket, and essentially that could be done through like a fork. So we are considering option of that as well. ขอถามนิดนึงครับในส่วนของตัว SIG เนี่ยครับอยากจะทราบว่าแพลนในช่วงปีถึง2 ปีเนี่ย liquidity มันจะมากน้อยแค่ไหนเช่นยกตัวอย่างตอนวันนี้อาจจะลิงก์กับพวกคอนเทนต์ที่เป็นออนไลน์คอนเทนต์ใช่ไหมครับแต่อนาคตเนี่ยแพลนมันคือจะลิงก์กับอะไรที่คุณหมูบอกว่ามันจะเป็น real service มากขึ้นเนี่ยแพลนมันเป็นยังไงฮะในส่วนของ SIG ก็จะเป็นลองมองออนไลน์ก่อนนะฮะเป็นเวฟหนึ่งเนี่ยเนื่องจากว่าของผมเนี่ยเป็นออนไลน์อันที่มันจะเริ่มไม่ค่อยออนไลน์เนี่ยอย่างดนตรีนะฮะดนตรีเนี่ยจริงๆแล้ว monetization มันเป็นออฟไลน์ทุกวันนี้เราต้องไปเล่นผมมีรายได้มาจากการเล่นคอนเสิร์ตการส่งนักดนตรีไปเล่นตามงานข้างนอกหรือกึ่งออนไลน์กับออฟไลน์กับอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ยฮะเวลาเราโพสเนี่ยมันก็โพสมันอยู่บนนั้นแต่ว่าเราจะมีอิเลเมนต์ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นความดังของแต่ละคนถูกไหมฮะซึ่งก็มองแอดเซทอาจจะมอง Instagram Account นู่นนี่ความสามารถในการสร้าง reach เนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ตีมูลค่าของอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ก็จะเป็นความสามารถในการทำเงินเราก็ต้องหาวิธีการ DeFi อย่างที่กินยกตัวอย่างขึ้นมาว่าพยายามจะไปคลอว่าโพสเนี่ยประมาณเท่านี้คุณจะได้รีวอร์ดประมาณเท่านี้ตีเป็นมูลค่าได้ไหมแล้วมันตีสามารถมีวิธีการเอามาใส่ใน wallet ได้ไหมแต่พอเฟสที่มันเป็น tokenization เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะออกไปข้างนอกหลุดออกไปจากเราด้วยแล้วก็ออกไปทัชโลกเดิมครับอย่างที่ผมบอกว่ามันสมมติไปผูกกับแต้มบัตรเครดิตได้ใช่ไหมครับ Six มันสามารถผูกกับแต้มบัตรเครดิตได้มันก็จะมีโลกเก่าที่ผูกกับแต้มบัตรเครดิตหรือธนาคารอยู่แล้วซึ่งก็ that's why เราก็ลองชวนธนาคารหรืออะไรมามีการคุยว่าเอาไว้เทรดเป็นของกินเลยได้ไหมแล้วมันก็โลกก็จะค่อยออฟไลน์ซึ่งเฟสนี้ประมาณเมื่อไหร่นะครับไม่รู้ว่าแล้วมันจะอยู่ประมาณเฟส3นะฮะจริงๆเฟส2เนี่ยเราจะเริ่มที่ตัว 6 ที่เป็น blockchain fund ที่เราจะตั้งขึ้นมา500 ล้านบาทตัวนี้จริงๆแล้วการสนับสนุนตรงนี้จะเป็นการสนับสนุนเพื่อจะให้เขาสร้างเหมือนเป็น decentralized application เข้ามา plug อยู่กับระบบเราด้วยเพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้เองเนี่ยมันจะเป็นการขยายโดยที่ว่ามันกึ่งการเป็นปล่อยให้ community เป็นคนช่วยสร้างนะครับเพราะเราทำคนเดียวเรามองว่าทุกอย่างถ้าเราเชื่อในความเป็นดิจิทัลเองเนี่ยเราไม่ควรจะโอนทุกอย่างเองทั้งหมดอยู่แล้วในอนาคตเองเพราะฉะนั้นวันนี้พอเราเปิดตัว blockchain fund ขึ้นมาเรา decentralize ตัว investment ลงไปให้คนสร้าง D-apps ขึ้นมาสตาร์ทอัพต่างๆที่มีความสามารถแต่เขาอาจจะไม่อยากทำ ICO เองหรือเขาอยากจะทำ ICO เองในอนาคตแต่วันนี้เขาอยากจะลอง pilot project ก่อนเนี่ยเราก็ให้เงินทุนเข้าไปพร้อมกับเหรียญที่เรามีเขาสร้างแอปพลิเคชันขึ้นมาวันเองก็พลักเข้ามามันก็เป็นฟังก์ชันในการเชื่อมต่อไปหาคนอื่นๆได้ด้วยแล้ววันถ้าเกิดว่าเขาเชี่ยวชาญแล้วเขามีความสามารถแล้วเขาอยากออก ICO เองเนี่ยเขาออก ICO ของเขาเองได้แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับเราเข้ามาได้ด้วยคำถามก็ปีหน้าหวังว่าครับผมสนใจเรื่องจด IP ในบล็อกเชนนะครับคือในทางกฎหมายแล้วมันสามารถเอามาใช้ได้หรือเปล่าครับหรือว่าใช้เป็นแค่หลักฐานในการสู้คดีอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคครับอันนี้จริงๆแล้วมันจะมี2งานจะเป็น2ส่วนนะฮะส่วนที่1คือส่วนพัฒนาโซลูชันเองเพื่อจะให้มันตอบโจทย์ตรงนี้ได้ยกตัวอย่างเช่นการไปทำให้ Semantic Metadata เนี่ยมันสามารถแยกแยะคอนเทนต์ให้มันเป็นของเขาจริงๆนะครับอันนี้สำคัญมากแต่ว่าส่วนตรงนี้เองจริงๆแล้วหลายๆที่เองมันมี Open Source มันมีคนสร้างมาในระดับหนึ่งแล้วหน้าที่ของเราคือไปรวบรวมแล้วไปหาตัวที่มันดีหรือว่าไปให้เงินลงทุนกับบริษัทอื่นๆที่ทำเรื่องพวกนี้มาเข้ามาร่วมมือกันนะครับส่วนที่2คือการทำให้เกิด law enforcement ก็คือทำให้มันเกิดมีผลทางกฎหมายให้ได้ซึ่งอันนี้เราก็มีการร่วมมือกับทาง IDG ที่เป็นบริษัทพาร์ทเนอร์ของเราเองที่จะช่วยกันในตลาดไทยก่อนนะครับในเกาหลีเองก็จะมีการหาคนเข้ามาใช่กำลังมี movement เหล่านี้ครับเกิดขึ้นพร้อมๆกันในโลกครับเพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของ blockchain หน้าที่ของเราคือไป touch movement เหล่านั้นครับเราพรูฟว่า blockchain เนี่ยมันดีกว่า generation ก่อนหน้านี้แล้วก็ขยับก็ขึ้นมาแต่ว่าครับก็คือเอาของที่มีเนี่ยมา decentralize ขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งแต่ว่าแน่นอนว่าบนโลกดิจิตอลเนี่ยลองมองว่าเมื่อก่อนเนี่ยทุกวันนี้เราสามารถจด worldwideweb.something ได้ฮะ eventually ของทุกอย่างเนี่ยมันก็จะค่อยเป็น streamline มากขึ้นอันนี้มากขึ้นครับผมเอาละค่ะต้องขอบคุณนะคะผู้ก่อตั้งทาง Six Network นะคะทั้ง3ท่านขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะคุณหมูอุ๊กบีนะคะคุณจักรวัชระนะคะแล้วก็คุณโจนาธานลีนะคะเอาเป็นว่าในตอนนี้เดี๋ยวข้างหน้านะคะจะมี Coffee Break ต้อนรับทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับการร่วมงานสัมมนาในครั้งนี้ด้วยนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของซีลงแล้วขอบคุณมากค่ะและสวัสดีค่ะ